สวัสดีครับวิชาการสร้าง Mixed Reality หรือ MR บทการควบคุมการทำงาน MR ด้วยการตรวจวัดการเคลื่อนไหวของผู้ใช้งานอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนรู้คือกล้อง Kinect เวอร์ชัน2ในการใช้งานนี้นะครับเราใช้กล้อง Kinect เวอร์ชัน2เพราะเนื่องจากว่าทางบริษัท Microsoft นะครับเราได้รับการเปิดนะครับ source code ต่างๆนะครับสำหรับการ develop ตัวคอนเทนต์ต่างๆนะครับซึ่งจะใช้กับตัวกล้อง Kinect 2เนี่ยมากนะครับในกล้อง Kinect เวอร์ชัน1นะครับเลยเวอร์ชันเก่าๆนะครับ360อะไรพวกนี้นะเราค่อนข้างที่จะมีข้อจำกัดในเรื่องของการใช้งานนะครับเพราะเนื่องจากว่าsource code ต่างๆหรือว่าการเปิดเผยจากทาง Microsoft นะครับมีค่อนข้างจำกัดนะครับเพราะนั้นแล้วเรื่องของการใช้งานนะครับเพื่อดัดแปลงสิ่งต่างๆเพื่อเราไปใช้งานได้กับตัว Kinect เวอร์ชัน2เนี่ยจึงมีมากขึ้นนะครับเราก็ทำการดาวน์โหลดนะครับตัว SDK นะครับของตัว Kinect for Windows ตัวนี้นะครับเอามาใช้งานได้เลยทันทีนะครับเมื่อเราทำการเปิดรันขึ้นมานะครับเราก็จะได้ตัว source code นะครับรวมถึงตัวโปรแกรมต่างๆนะครับซึ่งจะนำมา support กับตัว Kinect เวอร์ชัน2ได้ด้วยนะครับซึ่งการเปิดกล้องขึ้นมานะครับก็จะมีลักษณะเป็นภาพนะครับเป็นสีเทานะครับสีขาวดำนั่นเองนะครับเพราะเนื่องจากว่าเวลาที่ใช้งานจริงๆนะครับระยะความลึกหรือระยะความใกล้ไกลกับกล้องหรือตัววัตถุที่เข้ามานะครับก็จะมีผลด้วยนะครับเรื่องของความลึกนะครับถ้าหากว่าเรามีการที่ตัววัตถุเนี่ยอยู่ห่างจากกล้องมากๆนะครับก็คือเห็นเป็นเงาสีขาวดำเนี่ยแหละครับแต่ว่าถ้ายังไม่ได้อยู่ในระยะที่เป็นระยะตรวจจับนะครับมันก็จะไม่ขึ้นสีให้เลยนะครับโดยปกติแล้วเราก็จะทำการเขียนซอฟต์แวร์นะครับเขียนโปรแกรมขึ้นมาเพื่อที่จะทำการ detect นะครับระยะต่างๆนะครับหรือว่าการให้สีนะครับหรือการตอบสนองต่างๆของตัวโปรแกรมนะครับก็ขึ้นอยู่กับระยะด้วยนะครับการปรับค่านะครับความละเอียดของความลึกเนี่ยจริงๆแล้วนะครับเราสามารถปรับได้ทั้งหยาบทั้งละเอียดนะครับในที่นี้เนี่ยนะครับเป็นลักษณะการปรับแบบหยาบๆนะครับเพราะนั้นเราจะเห็นภาพที่เป็นพิกเซลขนาดใหญ่นะครับว่ามีขาวมีเทามีดำอะไรพวกนี้นะครับก็คือลักษณะที่มีการตรวจวัดแบบหยาบๆนะครับก็คือตัวพิกเซลเนี่ยจะเห็นว่ามันใหญ่นะครับกว่าปกติเท่าที่เป็นนะครับเพื่อที่จะเราสามารถที่จะเอาตัวเนี้ยนะครับไปเพิ่มประสิทธิภาพนะครับเรื่องของการวัดว่าถ้าหากว่ามีเข้ามาใกล้ๆนะครับเราสามารถที่จะแบบประมาณว่าเอาแค่บอกแค่ใกล้กับไกลไม่มีแบบใกล้น้อยใกล้มากไกลมากไกลน้อยอะไรเงี้ยจะไม่มีอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะปรับได้จากตรงนี้เลยนะครับการวัดค่าวัดระยะนะครับความชัดเจนนะครับอันนี้จะเห็นว่านะครับอันนี้เราจับนะครับในรูปแบบดูในรูปแรกเลยก่อนเลยนะครับรูปบนนะครับก็คือจะเป็นตัวนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวของผู้ใช้งานนะครับอยู่ตรงกลางจะเห็นว่ามันเป็นออกสีเทาๆนะครับสีเทาๆแล้วผู้ใช้งานก็ยืนอยู่ใกล้ๆกับกระดานนะครับก็เลยมันก็ระยะใกล้ๆกันนะครับก็เลยดูออกยากเลยว่าเป็นตัวคนแล้วก็กระดานนะครับแต่พอลักษณะของคนนะครับเข้าใกล้เข้ามาอีกนิดนึงคราวนี้จะเริ่มแบ่งแยกออกได้แล้วนะครับว่าอันนี้เป็นคนนะอันนี้เป็นกระดานนะครับเริ่มมองภาพออกนะครับด้านซ้ายเนี่ยเป็นกระดานนะครับตรงกลางเนี่ยเป็นคนนะครับแล้วพอเข้ามาอีกระยะหนึ่งนะครับยื่นมือเข้ามาจะเห็นว่าจะเริ่มมองเห็นเป็นมือละนะครับมันก็จะเป็นดำอีกครั้งหนึ่งนะฮะเป็นดำอีกครั้งหนึ่งว่าอันนี้เข้ากับใกล้ละมือเข้ามาใกล้ละจะเห็นนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยยังไม่ค่อยชัดๆนะครับไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่อันนี้ก็จะเห็นว่าลักษณะของการ detect
นะครับการวัดระยะความลึกใกล้ไกลนะครับมีความสำคัญนะครับเรื่องของการ detect จากกล้องอินฟราเรดนะครับที่ชื่อว่า Kinex เวอร์ชัน2เนี่ยนะครับก็เริ่มจะมีค่อนข้างที่จะเห็นรายละเอียดความลึกนะครับยิ่งใกล้นะครับยิ่งใกล้ก็ยิ่งสามารถที่จะ detect ได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับอันนี้ก็คืออันนี้เราใช้ตัวความละเอียดค่อนข้างที่จะต่ำนะครับก็คือแค่วัดระยะความชัดเจนเท่านั้นนะครับในส่วนนี้นะครับก็คือเป็นการปรับนะครับเพื่อให้ปฏิสัมพันธ์กับความลึกนะครับอันนี้จะเห็นว่าเรามีจุดนะครับตัววัตถุเนี่ยนะครับก็คือมีเรากำลังทำให้เห็นว่าจุดต่างๆนะครับที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับตัวนี้สี่เหลี่ยมแล้วก็ถ้าหากว่าตัวสี่เหลี่ยมตัวเนี้ยนะครับมีขนาดที่ไม่เท่ากันนะครับเราจะพิจารณาจากตัวขนาดนะครับของตัวสี่เหลี่ยมสีขาวนะครับก็คือตรงไหนใกล้ตรงไหนไกลนะครับก็จะมีเรื่องของขนาดของตัวสี่เหลี่ยมนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการ detect ด้วยการใช้สี่เหลี่ยมสีขาวครับขึ้นมารับนะครับก็คือสามารถที่จะบอกได้ว่าตรงไหนใกล้ตรงไหนไกลจริงๆแล้วในทางทฤษฎีเขาจะใช้ลักษณะเป็นความลึกนะครับความลึกถ้าหากว่าอันไหนตื้นอันไหนลึกนั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะให้เห็นชัดๆหนึ่งนะครับแต่ว่านะครับในส่วนของตัวการดูลักษณะของการค่าตั้งใกล้ๆนะครับถ้าหากว่าเราตั้งแบบละเอียดแล้วเราตั้งใส่สีด้วยนะครับเราสามารถที่จะเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะครับการใช้ระยะนะครับใกล้กลางไกลนะครับถ้าหากว่าไกลเลยนะครับเราก็จะใช้เป็นสีดำไปเลยเห็นไหมครับจะสังเกตได้ว่าในรูปบนสุดนะครับให้ดูที่รูปบนสุดก่อนนะครับสีดำนะครับก็คือไกลเลยนะครับก็คือไกลเลยถ้าหากว่ากระดานกับตัวโต๊ะมันอยู่ใกล้ๆนะครับก็จะเห็นว่าโอเคมันก็อันนี้คือระยะกลางละระยะกลางแต่พอผมนะครับยื่นมือนะครับพอทางผู้สาธิตนะครับยื่นมือเข้ามาใกล้ๆนะครับก็จะเห็นว่ามือของผู้สาธิตก็จะดำอีกนะครับก็คืออันนี้คือใกล้กลางก็คือสีชมพูนะครับแล้วก็ถ้าหากไกลก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะครับก็คือใกล้กลางไกลเราก็จะดูว่าโอเคระยะที่เหมาะสมนะครับว่าจะระยะเหมาะสมก็อาจจะเป็นสีชมพูระยะที่ใกล้เกินไปอาจจะเป็นสีดำไกลเกินไปอาจจะเป็นสีดำอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการที่เราสามารถที่จะทำการรู้นะครับว่าระยะต่างๆมันเหมาะสมหรือไม่อย่างไรนะครับในการที่เราจะใช้งานนะครับต่อไปนะครับเป็นส่วนของการปรับเพื่อรับรองนะครับการทำงานนะครับระยะใกล้นะครับอย่างเช่นนะครับเรื่องของการใช้ดูมือนะครับคือโดยปกติแล้วนะครับตัวพวกนี้นะครับถ้าหากว่ามีการเดินผ่านนะครับสมมติถ้าหากว่าเราไปทำตัว Mixed Reality นะครับหรือการใช้งานนะครับบนสถานที่ที่มีคนเดินผ่านไปผ่านมาด้านหลังเป็นจำนวนมากนะครับหรือว่าไปออกงานตามอีเวนต์ต่างๆนะครับแล้วก็คนก็เดินผ่านไปผ่านมาสรุปว่าตัวคนที่เดินผ่านมาเนี่ยเป็น noise นะครับเพราะนั้นแล้วคนที่ใช้งานจริงๆก็จะแบบหลุดไปหลุดมาหลุดไปหลุดมาการ detect ของกล้องก็จะสับสนนะครับว่าสรุปว่าฉันจะจับจ้องที่คนไหนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตัวการปรับการทำงานนะครับเพื่อรองรับกันที่เราจะใช้งานในกรณีที่คนเดินผ่านไปผ่านมาในด้านหลังนะครับเราก็สามารถที่จะกำหนดได้นะครับว่าโอเคถ้าหากว่าคนเดินผ่านไปด้านหลังเนี่ยห่างออกไปสัก30 เซนอะไรพวกนี้ก็จะอิกนอร์แล้วนะครับเพราะนั้นแล้วคนเดินผ่านไปมามันก็จะไม่สับสนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่างตัวรูปภาพนะครับที่เป็นรูปภาพ
ตัวอย่างให้ดูเนี่ยก็คือรูปภาพแรกเห็นไหมครับตัวของคนยังไม่เห็นเลยนะครับแต่ว่าพอยื่นมือเข้ามาในเขตนะครับระยะที่กำหนดความลึกที่กำหนดแล้วนะครับก็สามารถที่จะเห็นมือได้นะครับจะยื่นเข้ามาอีกมือหนึ่งก็จะเห็นนะครับแต่ถ้าหากว่าเข้ามาทั้งตัวเลยนะครับเดินเข้ามาในระยะที่กำหนดทั้งตัวก็จะเห็นทั้งตัวเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าเราต้องการให้มันดีเทคแค่ส่วนไหนนะครับดีเทคแค่ตัวมือหรือว่าดีเทคทั้งตัวนะครับหรือว่าดีเทคสแกนตันทั้งตัวอันนี้ก็เราก็ต้องออกแบบนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรูปแบบของประโยชน์การตรวจจับนะครับผู้ใช้งานนะครับก็จะสามารถที่จะคอนโทรลควบคุมนะครับอันนี้ก็คือยื่นเข้ามาเฉพาะมือมันก็จะดีเทคแล้วก็สามารถที่จะใช้มือในการควบคุมนะครับสั่งการต่างๆนะครับลงตัวอ็อบเจกต์ต่างๆได้ด้วยนะครับ